และวัสดุอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนะคะ นั่นก็มี 1. แก้วค่ะ 2. ไม้ค่ะ จากนั้นนะคะ เราก็จะเอาแก้วค่ะ ไปเจาะเป็นรูนะคะ ทั้ง2ด้านเลยค่ะ จากนั้นเราก็จะใช้ไม้ร้อยเข้าไปนะคะ เราก็จะได้เป็นอุปกรณ์ที่เราจะใช้ในการทดลองนี้แล้วค่ะ ซึ่งเราจะทำแบบนี้นะคะ เป็น2อันค่ะ แล้วที่เราทำเสร็จนะคะ ก็จะได้ออกมาเป็นแบบนี้ค่ะงั้นเราก็ไปเริ่มการทดลองกันเลยนะคะ การทดลองนะคะ เราจะนำไม้กับแก้วที่บูติดกันไปตีกับน้ำค่ะ จากภาพนี้จะเห็นว่ามีแนวที่สั่นคลื่นกับสั่นคลื่นและท้องคลื่นกับท้องคลื่นเคลื่อนที่มาพบกันพอดี จะทำให้เกิดการแทรกสอดที่เสริมการตลอดเวลา และเกิดขึ้นหลายแนวต่างๆเหล่านี้เราจะเรียกว่าแนวปฏิบัติหรือแอนติโนดแล้วเรายังพบว่ามีจุดที่แนวคลื่นแทรกสอดกันแบบหักล้างการตลอดเวลาทำให้เกิดการกระทบที่เป็นศูนย์ตลอดเวลาหรือเป็นจุดที่หยุดนิ่งอยู่เรียงกันเป็นเส้นแนวเดียวกันเราเรียกแนวนี้ว่าแนวบับหรือโนด